เชียลแชร์คลิปนายตำรวจระดับสูงพูดชัดตำรวจจะไม่มีอำนาจยึดใบขับขี่อีกต่อไปนี้ตำรวจเอาใบขับขี่ของท่านไปไม่ได้ไม่มีอำนาจเรียกเก็บชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบบุคคลในคลิปนั้นเป็นพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศซึ่งรับผิดชอบเป็นคณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราจึงไปสอบถามครับว่าตำรวจจะไม่มีอำนาจยึดใบขับขี่อีกต่อไปแล้วจริงเหรอครับก็พรบจราจรทางบกฉบับที่12ประกาศใช้แล้วมีผล120วันนับจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาจะครบในวันที่20กันยายน2562ตามกฎหมายเดิมมาตรา140ให้เจ้าที่มีอำนาจเรียกเก็บใบขับขี่แล้วออกใบสั่งให้ใช้แทนใบขับขี่ได้มีกำหนด7วันข้อความนี้ในพรบจราจรทางบกฉบับใหม่ถูกตัดทอนไปแล้วในวันที่21กันยายนเนี่ยอำนาจดังกล่าวไม่มีเมื่อไม่มีอำนาจสามารถเอามาใช้ออกใบสั่งแล้วต้องคืนโดยอัตโนมัติตามกฎหมายครับตำรวจก็ยังเรียกดูใบขับขี่และออกใบสั่งได้เหมือนเดิมเหรอครับใช่ครับตำรวจจราจรจะมีอำนาจตามมาตรา31/1ก็คือต้องมีให้แสดงการแสดงใบขับขี่อย่างที่1ก็คือใบขับขี่จริง2การแสดงโดยข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ณปัจจุบันเนี่ยสามารถแสดงโดยใช้แอปพลิเคชันของกรมการขนส่งทางบกก็คือ DLT QR Code ใช้แสดงแทนใบขับขี่ฉบับจริงได้ก็เอายื่นให้ตำรวจเหมือนเดิมตำรวจเมื่อรับใบขับขี่มาแล้วสามารถเอาข้อมูลในใบขับขี่มาออกใบสั่งแล้วก็คืนใบขับขี่ให้กับผู้ขับขี่ไปแต่ว่าคนที่ทำผิดกฎจราจรจริงๆต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกลัวถูกยึดใบขับขี่แล้วสิครับคืออย่างนี้ครับมันต่อเนื่องกันในกฎหมายใหม่นี้เนี่ยกำหนดเป็นความรับผิดชอบของผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเนื่องจากว่าจะมีระบบควบคุมพฤติกรรมผู้ขับขี่โดยการตัดคะแนนความประพฤติเมื่อมีมาตรการการตัดคะแนนความประพฤติแล้วเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นต้องเรียกเก็บใบขับขี่ทุกครั้งที่กระทำความผิดจะถูกตัดคะแนนความประพฤติออกไปเรื่อยๆถ้าคะแนนหมดเมื่อไหร่ผู้ขับขี่รายนั้นจะถูกไม่อนุญาตให้ขับรถในถนนสาธารณะร่วมคนอื่นในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งครับจะมีผลถึงขั้นพักใช้ใบขับขี่เลยเหรอครับศูนย์เมื่อไหร่ถึงจะถูกพักใช้วันนี้คะแนนความประพฤติที่เรายกร่างเนี่ยนะครับใช้มาตรฐานยุโรปแล้วก็ออสเตรเลียก็คือผู้ขับขี่ทุกคนจะมี12คะแนนทุกครั้งที่กระทำความผิดจะถูกตัดคะแนนมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ความรุนแรงของแต่ละข้อหาเมื่อคะแนนหมดจะถูกพักใช้มีกำหนด90วันภายในระยะเวลา3ปีถูกพักใช้มากกว่า2ครั้งครั้งที่3จะถูกพักใช้1ปีเมื่อถูกพักใช้1ปีแล้วเมื่อพ้นกำหนดมาแล้วจะอยู่ในระยะเวลาคุมประพฤติอีก1ปีภายใน1ปีนี้ถ้าถูกพักใช้เป็นครั้งที่4จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ซึ่งระบบคะแนนความประพฤตินี้เป็นสาระสำคัญของพรบจราจรทางบกฉบับใหม่ที่ระบุไว้ชัดเจนแบบนี้ครับจริงๆแล้วในกฎหมายฉบับนี้เจตนารมณ์ต้องการให้ผู้ขับขี่เคารพกฎจราจรแล้วก็มีระบบการควบคุมพฤติกรรมผู้ขับขี่ให้เคารพกฎหมายโดยใช้มาตรการการตัดคะแนนความประพฤติซึ่งเป็นมาตรฐานสากลและต่อไปการค้างชำระค่าปรับใบสั่งก็จะมีผลถึงการต่อภาษีรถประจำปีด้วยยังมีมาตรการตามพรบจราจรทางบกมาตรา141/1คือการชะลอการจ่ายป้ายเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีอยู่แม้ว่าตำรวจไม่เรียกเก็บใบขับขี่ไปแต่ว่าใบสั่งที่ท่านค้างชำระข้อมูลจะไปปรากฏที่กรมการขนส่งทางบกแล้วเจ้าของรถต่อภาษีประจำปีได้จ่ายพรบได้แต่จะไม่สามารถได้รับป้ายแสดงการเสียภาษีประจำปีได้เต็มกำหนดระยะเวลาจะได้แค่ป้าย30วันมีผลแล้ววันนี้ระบบฐานข้อมูลของตำรวจและขนส่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและตำรวจสามารถเรียกข้อมูลจากขนส่งมาดูขนส่งสามารถเรียกข้อมูลคะแนนความประพฤติจากตำรวจไปดูเพราะฉะนั้นมันจะสามารถควบคุมผู้ขับขี่30กว่าล้านคนที่มีใบอนุญาตอยู่ในประเทศนี้ได้แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ทำผิดแต่ถูกใบสั่งก็สามารถปฏิเสธและขอสู้คดีตามขั้นตอนได้เหมือนกันในกรณีที่ผู้ได้รับใบสั่งไม่เห็นด้วยว่าข้อหาดังกล่าวนี้ไม่เป็นความผิดก็สามารถปฏิเสธใบสั่งแล้วก็ต่อสู้คดีได้สรุปแล้วที่แชร์ว่าตำรวจจะไม่มีอำนาจยึดใบขับขี่อีกต่อไปนี่เป็นยังไงครับเป็นข้อกฎหมายและหลักการที่กฎหมายบังคับใช้จริงสามารถแชร์ได้ครับร่วมกันทำให้บนท้องถนนปลอดภัยด้วยการขับขี่อย่างมีวินัยและเคารพกฎจราจรนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์